ปรบมือจ้ะทำไมมันตื่นเต้นขนาดนี้วะสวัสดีครับเริ่มแล้วสวัสดีครับสวัสดีแฟนๆของ Pop Life ที่นี่คือ The Star Pop นะครับและวันนี้เราอยู่กันพี่นุ้ยน้องพี่กวงกับน้องนุ้ยเหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่าต้องขอแจ้งก่อนว่าตอนแรกน้องพีจะมาหาเราแต่ว่าติดขัดบางประการนะครับเนื่องจากสถานการณ์โรคการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับซึ่งวันนี้ตอนนี้ใน YouTube สวัสดีทั้งทาง YouTube และ Facebook ด้วยนะครับตอนนี้ใน YouTube อยู่ประมาณ900กว่าคนสวัสดีจ้ะสวัสดีครับและในโอกาสที่คุณท่านเขาเพิ่งปล่อยเพลงฉันเรียกเขาว่าท่านแล้วเพราะว่าเขาคือท่านจริงๆเขาปล่อยเพลงใหม่ออกมาครับ How to It How to Like It นะครับผมซึ่งวันนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนน้องพีกริดนั่นเองแต่ว่าก่อนอื่นคุณผู้ชมทางบ้านทุกคนนะครับสามารถร่วมพูดคุยกันเก็บโมเมนต์ต่างๆนะครับ #PopLifeXPPGrid นะครับรักกันจริงต้องสะกดกันถูกนะไม่รอช้าท่านจะมาแล้วเบิกตัวท่านเลยดีกว่าและนี่คือ The One and Only พี่กริดจ้าสวัสดีครับสวัสดีครับดีครับโทษทีนะครับแคปหน่อยได้พี่เปิดตัวใหญ่ไปปะนิดนึงตอนแรกหนูสะดุ้งเลยหนูมองอยู่เสียงโบ๊กขึ้นมาก่อนอื่นเลยขอปรบมือให้กับพีก่อนเพราะว่าเพิ่งผ่าน1ล้านวิวไปภายใน19ชั่วโมงด้วยเยี่ยมยอดโอเคครับรู้สึกไงบ้างกับฟีดแบ็กที่เกิดขึ้นหลังจากที่ทุกคนได้ดู MV แล้วได้ฟังเพลงแล้วอะไรครับมีโมเมนต์ไหนที่รู้สึกว่าเฮ้อประทับใจจังเลยเนี่ยก็ที่จริงอ่านฟีดแบ็กหลายคนแบบหลายๆด้านมากๆเลยอะไรเงี้ยครับผมก็อย่างแรกเลยคือตกใจก่อนตกใจตรงที่ว่าคือเราก็ไม่ได้ expect ว่าฟีดแบ็กเราจะได้กระแสดีขนาดนี้ครับผมเพราะว่าคือพอมันเป็นอะไรที่มันใหม่มากๆด้วยที่พีไม่เคยทำด้วยอย่างเงี้ยครับผมพีก็เลยตกใจกับฟีดแบ็กที่ได้รับกลับมาครับผมแล้วก็ดีใจมากๆเลยที่คนดูคนที่ได้รับสารจากคลิปไปว่าเขามีความสุขที่จะได้ครับผมซึ่งเราเชื่อว่าแฟนๆน่ะได้รับความสุขได้ยินทุกคนได้รับความสุขจากพีแน่นอนโดยเฉพาะสิ่งที่พีเอ็กซ์เพรสออกมาเนาะมันจริงๆนะมันน่าตื่นเต้นมากๆใช่นี่นะเมื่อกี้มันจะมีเรื่องความน่าตื่นเต้นใช่มั้ยแล้วก็เรื่องความใหม่ที่พี่บอกแล้วเมื่อกี้เป็นเรื่องฟีดแบ็กนี้ก่อนที่มันจะออกอะฮะเพราะว่าพีรู้อยู่แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นใน MV ใช่มั้ยแล้วมันก็จะมีแบบเรื่องของแบบความคาดหวังสิ่งที่มันจะออกไปก่อนที่ MV จะออกในช่วงที่แบบมีเราแค่เท่านั้นที่เห็น MV นี้พี่รู้สึกยังไงบ้างอ่ะก่อนมันออกเครียดกดดันหรือว่าอยากรีบอยากให้คนเห็นแบบนี้ของฉันแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็กดดันนะครับก็เครียดอยู่เหมือนกันก็คือปกติอ่ะเวลาแบบปล่อยเพลงอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกแบบกดดันอยู่แล้วแต่รอบนี้เหมือนจะกดดันมากที่สุดเพราะว่ารู้สึกว่าไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลยไม่เคยทำสไตล์นี้เลยมาก่อนอะไรเงี้ยครับผมไม่รู้ว่าเขาจะโอเคไหมไม่รู้ว่าเขาจะเข้าใจกันไหมอะไรเงี้ยครับก็กดดันครับกดดันที่จริงอ่ะแบบพี่ก่อน MV จะปล่อยเงี้ยพี่พยายามให้พี่ๆคนใกล้ตัวอะไรเงี้ยลองดู MV กันทุกคนก็จะแบบมีฟีดแบ็กกันทางนึงอีกทางนึงอะไรเงี้ยครับก็มีหลายๆฟีดแบ็กครับผมเดี๋ยวก่อนนะทางบ้านแจ้งมาว่ามีเสียงแบบไมค์เบานิดนึงเดี๋ยวให้ทางทีมงานเราเช็คนิดนึงนะครับเสียงมันเบาไปหน่อยอะไรอย่างนี้โอเคแต่ก่อนอื่นเนี่ยสิ่งอื่นใดก็ตามนะก่อนที่เขาจะปล่อย MV อ่ะตอนที่พีปล่อยภาพโปรโมทออกมาเป็นคีย์วิชวลมันมีคำถามนี้จากแฟนๆทางบ้านเดี๋ยวเราขอขึ้นคำถามด้วยซึ่งขออนุญาตยืมคำปัดเต็มมาว่าคำถามนี้ไม่ถามก็ไม่ได้จริงๆครับไม่ถามไม่ได้จริงๆขอคำถามแรกครับอยากถามพีว่านั่นเสื้อหรือสร้อยคะอะไรคือแห่ไม่คือแซ่อย่างเงี้ยเหรอไม่คือแห่ตกปลาที่จริงมันเป็นที่จริงตัวโซ่อันเนี้ยครับตอนแรกอ่ะมันจะอยู่ในลุคที่เป็นเสื้อที่เป็น cross ที่เป็นตัว X อ่ะครับผมครับผมแต่ว่าได้เปลี่ยนกันมาใส่กับลุคนี้แทนเพราะว่ารู้สึกพอมัน cross แล้วมันมีเลเยอร์ข้างในอีกมันจะดูรกไปอะไรเงี้ยมันจะไม่ได้ดูแบบโชว์บอดี้อะไรเงี้ยครับผมครับผมเดี๋ยวขอพี่ขอพอสแป๊บนึงนะครับแป๊บเดียวรบกวนช่วยเช็คเสียงจากทางพีให้หน่อยเพราะว่าแฟนๆบอกว่าเสียงพีไม่ได้ยินเลยครับเรามี2อาจจะเป็นเสียงพีหรือว่าจะเป็นที่ลำโพงตัวนี้หรือเปล่าเดี๋ยวพี่ขอเช็คนิดนึงนะพอดีจริงๆเตรียมสตูไว้ให้พีมานั่งนะแล้วพอพีไม่ได้มาแล้วพี่ก็คือต้องแบบทำเซตใหม่เสียดายนะจะได้มาเจอกันโอเค
อืม พี่แอบบอกก่อนว่าคนในออฟฟิศเราก็คือ ใช่ทุกคนมารอ ทุกคนมารอพีพีเพื่ออยากเจอคนในออฟฟิศปรากฏว่าบอกเมื่อคืนก็คือแจ้งกันบอกว่าพรุ่งนี้น้องไม่ได้มาแล้วนะครับอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็คือหน้าเหลือเท่านี้ เสียตาอยากเจอไงโอเคมาคุยเรื่อง MV กันต่อครับทีเนี้ยนอกเหนือจากว่าภาพที่ได้เห็นน่ะมันค่อนข้างเอาจริงๆเรารู้สึกว่ามันเย้ายวนซีดักชันต่างๆหรือความเซ็กซี่อะไรเงี้ยในเรื่องของแฟชั่นใน MV เพลงนี้ครับพีมีการทำกันบ้านกับมันอย่างไรบ้างรวมถึงว่าเราบรีฟกับทางทีมงานยังไงบ้างฮะ คือบรีฟแรกของเราของพีเลยอ่ะคือพีอยากได้ MV ที่มันดูมีความเท่มีความเรียบพีก็เลยมองไปถึงยุคแบบว่าประมาณ80 70อะไรอย่างเงี้ยครับผมมันก็จะมีความวินเทจหน่อยๆอะไรเงี้ยเราก็จะมองไปถึงประมาณยุคนั้นเสร็จปุ๊บทำไปทำมาปรับไปปรับมาขามันก็เริ่มแบบว่าสั้นลงไปเรื่อยๆต่างๆยินไหมครับ ได้ยินครับเล่าต่อได้เลยเล่าต่อ ก็แบบปรับไปปรับมาอะไรอย่างเงี้ยครับผมขามันก็เริ่มแบบสั้นลงไปเรื่อยๆจากกางเกงขายาวอะไรเงี้ยมันก็เหลือขาสั้นเพื่อแบบ เพราะว่าพอเราดูแล้วเรารู้สึกว่าแบบถ้าเราอยากทำมันให้มันดูแบบพิเศษกว่าเก่าๆอะไรเงี้ยครับผมมันก็เลยปรับมาเป็นลุคใน MV อันนี้ครับ ชอบความที่แบบสั้นลงเรื่อยๆ ใช่จะสั้นลงเรื่อยๆ คือสั้นลงเรื่อยๆ การพัฒนาของชุดอีกเรื่องนึงที่เราเห็นกันจริงๆก็คือเรื่องชุดมันมีชุดหลายชุดมากแล้วพีก็มีส่วนในการแบบเหมือนทำงานร่วมกับพี่สไตลิสต์นะเราอยากให้ขยายความสนุกของมันในการที่แบบเราได้เลือกเครื่องแต่งกายออกมาใน MV นี้ให้ฟังหน่อยครับเป็นเรื่องนึงที่แบบพีชอบอยู่แล้วด้วยแล้ว MV นี้มันแบบเอ็กซ์เพรสทุกสิ่งออกมาจริงคือที่จริงพีชอบคุยหรือว่าทำงานร่วมกับพี่สไตลิสต์ทุกๆคนอยู่แล้วครับผมเพราะว่าพี่รู้สึกว่าเวลาเราส่งโจทย์อะไรให้เขาอ่ะเขาสามารถฟีดแบ็กเรากลับมาในเวที่มันอาจจะคูณ2คูณ3แล้วเราค่อยมาหาบาลานซ์กันว่าสุดท้ายแล้วเราต้องการอะไรจริงๆตรงกลางกันอะไรเงี้ยครับผมอันนี้ MV นี้ก็สนุกครับเพราะว่าแบบเหมือนหลายๆอันอย่างเงี้ยเราหาเรฟเฟอเรนซ์มาให้เขาแล้วเราได้สิ่งที่มันแบบมากกว่าอะไรเงี้ยครับผมอย่างแบบเสื้อคลุมยีนที่มีเฟอร์อย่างเงี้ยบีฟแรกคือพี่รู้สึกว่าแบบ พี่รู้สึกว่าซีนเนี้ยพี่อยากเอาแบบผ้ายีนมาห่มทั้งตัวเลยเฉยๆอย่างเงี้ยก็แถมเฟอร์มาให้พี่อีกนู่นนี่ ชอบมีชุดไหนไหมฮะมีชุดไหนมีเซตไหนไหมที่พอเราใส่แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยชุดเนี้ยเรามีพลังเรามั่นใจหรือว่าเราได้สวมอะไรบางอย่างแล้วมันออกไปหน้าเซตบ้างที่จริงพี่ว่าทุกชุดเลยเพราะว่าทุกชุดสวมอะมันอินเนอร์ต่างกันทั้งหมดแล้วก็บายซีนด้วยหมายความว่าโจทย์ของซีนแต่ละซีนกับชุดเนี้ยมันมีความหมายสื่อถึงกันและกันอะไรเงี้ยครับผมพี่ว่าทุกชุดแหละที่พี่ใส่แล้วพี่จะรู้สึกว่าแบบแต่คือถ้าเราไม่เซตอัพตัวเองว่าเราจะเอาชุดนี้อยู่เราไม่มั่นใจเราสวมมันไปเราก็ไม่มั่นใจอยู่ดีเพราะฉะนั้นพี่จะเลือกตัดปัญหาจากการที่พี่จิ้มแล้วว่าชุดเนี้ยพี่ใส่แล้วพี่เซลฟ์นะพี่ก็จะพูดกับแบบพี่สไตลิสต์หรือว่าพี่พุ่งกลับตรงๆเลยว่าอันเนี้ยพี่อาจจะไม่เซลฟ์จริงๆอันเนี้ยพี่อาจจะเซลฟ์อันเนี้ยพี่ถอดได้เลยพี่ไม่ติดอะไรเงี้ยครับก็จะเลือกดูครับซึ่งพูดเลยนะอันนี้พูดกับคุณผู้ชมและแฟนๆของน้องพีรวมถึงน้องด้วยว่านี่คือผลงานที่ไอคอนิกมากๆครั้งหนึ่งในหลายรอบหลายๆปีที่ผ่านมาของวงการเพลงไทยมากๆแล้วเราชอบมากๆอันนี้ปรบมือให้ตัวเองเย้แล้วเราไม่ได้คิดไปเองกันแน่ๆเพราะว่าทุกคนคอมเมนต์ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับหรือว่าคนที่อยู่ในวงการผู้กำกับหรือว่าแบบต่างๆเขาจะแบบออกมาพูดถึงเรื่องนี้กันหมดเลยใช่ครับอีกเรื่องนึงที่แฟนๆอยากรู้แน่นอนเห็นปะเห็นรอยสักเขาข้างหลังปะมันว้าวนะอันนี้คือไอเดียตั้งต้นของพีเป็นยังไงบ้างแล้วเราอยากจะเอ็กเพรสการแบบมีรอยสักอยู่ข้างหลังตรงกลางสันอย่างเงี้ยเกิดขึ้นได้ยังไงครับแล้วมีไอเดียยังไงบ้างคือตั้งต้นก็คือมาจากเสื้อตัวนี้ครับที่พี่เลือกที่เป็นตัวครอสอันนี้ใช่ไหมครับคือพี่เลือกตัวนั้นแล้วพี่รู้สึกว่าคือตอนแรกอยากมีรอยสักตรงเอวแบบรู้สึกว่าถ้ามันมีตรงเอวแล้วมันไล่ลงไปเลยแล้วแบบตอนแรกคิดไปถึงออกขาด้วยแล้วก็แบบลามไปถึงข้อเท้าอะไรอย่างเงี้ยแต่มันคิดไปคิดมามันก็เยอะแยะไปหมดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วด้วยการถ่ายทำด้วยมันค่อนข้างยากที่มันจะคงรอยเพ้นท์ตรงนี้ไว้อยู่แบบในช่วงล่างด้วยเพราะว่าอากาศร้อนแล้วใส่กางเกงมันก็จะแบบเละไปหมดอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยปรับมาเป็นแบบเขาก็แนะนำว่าที่คอไหมพี่บอกได้แต่ถ้าที่คอพี่ขอยาวไปถึงแบบหลังเลยนะอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันก็เพิ่มไปเรื่อยๆก็คือ MV นี้คือทุกอย่างก็คือตั้งจากเรียบแต่ว่าสุดท้ายไปจบที่เยอะ นี่จากที่เราได้เห็นในภาพนะครับนี่ตรงคอแหมมันมีความหมายอะไรของความที่มันแบบอยู่ในลายเส้นของมันไหมครับพี
ที่แบบมันจะต้องเป็นแบบเป็นเหมือนเนี่ยเป็นเส้นๆเหมือนเป็นหนามหรือว่ามันคืออะไรแล้วมันสะท้อนถึงอะไรอะครับเรื่องตัวหนามมันเนี่ยครับพี่บอสเป็นคนเลือกคือตอนแรกพี่รู้สึกว่าพี่อยากให้มันเป็นแค่เส้นแบบเส้นเชือกอะไรอย่างนี้มากกว่า แต่ว่าพี่บอสบอกว่าเป็นหนามดีกว่าพี่ว่าหลักๆมันอาจจะไม่ได้มีความแบบมีนิ่งลึกซึ้งอะครับผมมันเป็นแค่แบบมูดแอนโทนมากกว่าให้มันความรู้สึกแบบ เหมือนเราอยู่ที่แห้งแล้งมากมันคือหนามมันคือแบบความรู้สึกอะไรเหล่านั้นมากกว่าครับผม แต่แสดงว่าโดยส่วนตัวพีน่าจะเป็นคนที่ชอบรอยสักหรือว่าอินกับพวกเรื่องรอยสักอยู่แล้วป่ะฮะอันนี้ใช่ไหมแบบชอบมัน เรื่อยอ่ะพี่มันก็แบบ อันนี้เราอยากรู้เล่นๆเพราะว่าเราเห็นรูปรอยสักและถ้าสมมตินะฮะภาพที่เราเลือกสักอย่างหนึ่งถ้าสมมติว่าเราจะสักมันลงบนร่างกายอาจจะเป็นคำสักคำภาพสักภาพที่มันมีความหมายกับเราลองคิดเลยพี่อยากสักอยู่ตรงไหนและมันเป็นภาพอะไรมีความหมายอะไรดีครับ ที่จริงพี่รู้สึกว่าถ้าพี่สักพี่อยากสักก็คืออาจจะสักข้างในร่มผ้าอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าถ้าคิดคือตอนแรกอยากสักตรงนี้เลย แบบเป็นชื่อตัวเองอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าหลังๆรู้สึกว่าแบบอยากไปสักแบบด้านหลังไปเลยอะไรเงี้ยอาจจะหาโค้ดมาสักคำหนึ่งอะไรเงี้ยครับผมหรือว่ามันเป็นรูปน้องหมาที่บ้านเราน่ารักนึกภาพแต่ว่าจริงอยากเก็บแบบเวลาทำงานอะไรเงี้ยผมพยายามหาแบบของที่แบบเก็บไว้สักชิ้นหนึ่งที่แบบมันมีสลักมีนิ่งบางอย่างไว้ตลอดเลยครับแบบ it's okay อย่างเงี้ยพี่ก็จะรู้สึกว่าพี่ก็จะมีแหวนที่สลักด้านหลังว่า it's okay not to be alright อ่า เหมือนแบบแปลรักฉันด้วยใจเธออย่างเงี้ยเราก็จะไปหาของที่มันรีเลทกับซีรีส์เรื่องนี้แบบสร้อยอะไรเงี้ยที่มันเป็นสร้อยแบบทะเลหน่อยอะไรเงี้ยครับผมก็จะไปหาเก็บไว้กับผลงานทุกชิ้นที่ทำอะไรเงี้ยครับอืมครับผมซึ่งอันนี้ก็คือพูดกันถึงเรื่อง MV ซึ่งทุกคนน่าจะได้ชมกันแล้วถ้ายังไม่ได้ชมนะครับไปชมกันได้ใน YouTube นาดามิวสิกนะครับแต่ทีนี้เรามาพูดเรื่องเพลงกันดีกว่าคือตัว MV อ่ะคนก็คือฮือฮาเหมือนกันแล้วแต่ทีเนี้ยตัวเพลงเองก็ไม่ได้น้อยหน้าไปกว่ากันเพราะว่าจริงๆอ่ะได้ฟังมาก่อนชาวบ้านเขาอยู่แล้วเพราะว่าแฟนฉันทำดนตรีให้เขาไงเขินจังเลยอย่าพูดอะไรออกมาก็ไม่รู้อ่ะ ก็เลยรู้สึกว่าอยากให้พีลองเล่า day one ของการทำงานเพลงนี้นะครับว่าเหตุผลที่ต้องเป็นเพลงแบบนี้เหตุผลที่ต้องเป็นสไตล์ดนตรีแบบนี้หรือเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นได้ไงบ้างครับ คือเพลงนี้นะครับเริ่มมาจากว่าเรื่องราวที่พี่อยากจะเล่าไปให้คนดูฟังอะไรเงี้ยมันเป็นแค่โมเมนต์เดียวคือมันไม่ใช่สตอรี่เหตุการณ์แบบใหญ่ๆอะไรเงี้ยแต่มันเป็นแค่โมเมนต์หนึ่งที่พี่รู้สึกว่าถ้าสมมุติเราได้ไปแบบที่หนึ่งกับคนที่เรารักมากๆอะไรเงี้ยเราอยากจะเก็บโมเมนต์วันแบบให้มันนานที่สุดเราอยากจะอยู่กับตรงนั้นให้มันนานที่สุดอะไรเงี้ยครับผมถึงเรารู้ว่าสุดท้ายมันอาจจะจบลงหรือมันอาจจะต้องหายไปหรือว่าสุดท้ายมันอาจจะกลับมาเป็นอย่างนี้เหมือนเดิมได้แต่ว่าณตอนเนี้ยเราอยากเก็บช่วงเวลาเหล่านี้ให้ได้นานที่สุดครับก็เลยได้เนื้อตรงนี้มาอันนี้เป็นแก่นของมันครับผมแล้วก็ได้พี่เอิร์ธมาทำเขียนเนื้อแล้วก็ทำนองให้ครับผมตอนเล่าเรื่องนี้ให้พี่เอิร์ธฟังอะรีแอคของพี่เอิร์ธเป็นไงบ้างคือพอเราพูดถึงเพลงหลายๆเพลงที่มันเกิดขึ้นนะมันก็จะเล่า1 2 3 4 5อะไรเงี้ยแต่เนี้ยคือการขยายซิทูเอชั่นเล็กๆและความรู้สึกตรงนั้นให้กลายเป็นเพลงนึงอะไรเงี้ยเล่ารีแอคของพี่เอิร์ธให้ฟังหน่อยครับที่จริงพี่เอิร์ธเขาน่ารักมากเลยพี่เขาแบบคือเขาน่ารักจริงๆแล้วเขาเป็นกันเองเหมือนเขาฟังบีฟเราไปคือเขาคิดภาพแบบใหญ่ขึ้นมาได้มากๆเลยแล้วเขาก็รู้สึกว่าแบบถ้าอย่างนั้นแบบขอเขาไปเวิร์กดูก่อนแล้วเดี๋ยวเขาส่งกลับมาซึ่งเขาเวิร์กแบบแป๊บเองอะพี่1 เดือนอะไรเงี้ยไม่ถึงด้วยประมาณแบบ3 อาทิตย์อะไรเงี้ยเขาก็ส่งกลับมาแบบเป็นเพลงนี้แล้วเลยครับแล้วก็ค่อยๆปรับแก้เนื้ออะไรอย่างงี้กันไปครับแต่ว่าโมเมนต์ที่บอกอะไรเงี้ยเขาก็จะถามว่าแบบเรามองเป็นอะไรทะเลภูเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนแรกบีฟแรกคือทะเลคิดว่าจะไปถ่ายแบบง่ายๆพูลวิลล่านอนเป็นไงล่ะ เหมือนดิน ทะเลทรายไปเลยจะ1ไม่ต้องทะเลแล้วทะเลทรายไปแล้วก็ถ่ายต่างจังหวัดเอาง่ายๆไหมพูลวิลล่าแบบสบายๆเสร็จปุ๊บนอนต่อเลยแล้วพรุ่งนี้ค่อยกลับสุดท้าย แต่เรื่องนึงก็ต้องชื่นชมพีมากใน MV ไม่อันนี้ต้องชื่นชมไปทางพี่บอสด้วยคือสามารถทำสถานที่ที่ดูร้อนมากๆให้พีดูเหงื่อไม่ออกได้อันนี้ชอบซึ่งจริงๆน่าจะร้อนมากถูกไหมมากครับแบบเหงื่อออกแบบโอ้โหสุดๆครับผมพอหมดครับผมเป็นอะไรมันเป็นอะไรหมดเลยนะมันเป็นฝุ่นอ๋อ
แต่ก็นั่นแหละเก่งคือต่อให้เขาเหงื่อออกเขาก็ดูดีนึกออกปะ คือถ้าเป็นเราไปถ่าย MV ที่นั่นน่ะก็คือเมือกหนึ่ง เราเดินออกไปนอกออฟฟิศเราก็เมือกแล้ว จริง โอเค ครับผมอ่ะแล้วพอระหว่างช่วงที่พัฒนาเพลงกันนะครับระหว่างช่วงทำงานกับพี่เอิร์ธอะไรเงี้ยมีสิ่งไหนที่เราถอดออกไปจากเพลงบ้างไหมหรือเราเพิ่มเติมอะไรเข้าไปบ้าง หลังจากที่พี่เอิร์ธแบบทำงานมาส่วนหนึ่งแล้วอะไรเงี้ย คือตอนแรกพี่เอิร์ธเขาก็จะคือพี่ว่าด้วยบุคลิกเขาแหละด้วยนิสัยจริงๆของเขาเลยอย่างเงี้ยเขาเป็นคนน่ารักมากๆแล้วเขาเป็นคนแบบแบลๆนิดนึงตอนแรกมามันอาจจะมีคำบางคำที่แบบอาจจะไม่เข้าปากทีมันจะมีความแบบพูดแล้วมันแบบนิดนึงแบบ อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยปรับแก้คำพวกนั้นบางคำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่คำว่า I do it how you like it ไปคือพอเริ่มฟังเพลงจริงๆเริ่มได้ยินเนื้อจริงๆอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าที่จริงมันแค่แบบคนหนึ่งที่ต้องการอยู่กับอีกคนแล้วเราก็สามารถทำทุกอย่างที่เขาอยากจะต้องการได้อะไรอย่างเงี้ยมากกว่าแสดงว่า I do it how you like it เป็นคำที่พี่ผีเพิ่มเข้าไปครับหรือว่าโอเคไปนี่แหละ โอเคชอบคำถามเมื่อกี้มากเมื่อกี้มีทางบ้านพิมพ์เข้ามาแดดกับพีพีอะไรร้อนแรงกว่ากันคะนั่นดิไม่ใช่คำถามคำชมไม่ใช่คำถามเป็นคำชมจ้ะคนคาดหวังหมดแล้วเนี่ยต่อจากนี้แล้วยังมีหน้าทำยังไงอ่ะเหมือนแบบอันนี้คือแบบไปสุดแล้วเหมือนกันงานหน้ามาเบาไม่ได้แล้วนะขึ้นหลังเสือไปแล้วอ่ะแต่ว่า MV หน้าคือไปถ่ายนอกโลกแล้วนึกออกปะมันแบบชุดอ่ะแล้วคิดดูชุดดิชุดถ้า MV นี้มาขนาดนี้ชุดใน MV ต่อไปอ่ะไม่ได้แล้วนะมีคนในโซเชียลไม่เหลืออะไรแล้วมีคนในโซเชียลบอกว่าชุดสุดท้ายตอนที่เป็นซีนเต้นเนาะที่เป็นคุณใหม่ดาวิกาใส่มีคนเคยตั้งคำถามว่านอกจากใหม่ดาวิกาใส่แล้วจะมีใครใส่ได้พี่ไงจ๊ะแน่นอนจ้ะเราเจอคนนั้นแล้วจะเจอคนนั้นแล้วโอเคครับผมที่นี้ตอนที่เห็นที่พี่ใหม่ใส่อะไรอย่างเงี้ยครับผมที่จริงมันคือวันเดียวกับที่พี่ต้องปล่อยเพลงไว้นะไม่งั้นวันนั้นก็แบบชนกันเลยครับผมทีนี้ลองให้พีลองแชร์ว่าพอเพลงปล่อยไปแล้วเราไปอัดร้องมาเรามีความประทับใจไหนเป็นพิเศษกับท่อนไหนเป็นพิเศษไหมเรารู้สึกว่ามันแบบจี้ใจเราหรือว่ามันสามารถเอ็กซ์เพรสความรู้สึกเราได้ที่สุดอะไรเงี้ยกำลังคิดท่อนอยู่นะครับแป๊บนึงได้พี่ว่าท่อนฮุกแหละขอฉันได้ฝันอีกนิดได้หรือเปล่าอันเนี้ยมันพี่ว่าตรงเนี้ยทั้งหมดของฮุกเลยอ่ะมันทำให้พี่รู้สึกว่าแบบมันคืออินเนอร์จริงๆนะโมเมนต์นั้นของเราเลยอ่ะว่าแบบจริงๆแล้วเราก็รู้ว่าแบบมันจะต้องกลับไปมันจะอาจจะต้องแบบไปทำอย่างงู้นอย่างนี้ด้วยกันอาจจะไม่ได้มีเวลาอยู่ด้วยกันมากขนาดนี้แล้วแบบหมายความว่าอยู่ด้วยกันตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับคือมันคือโมเมนต์นั้นจริงๆที่พี่เอิร์ธเขาก็คือพี่รู้สึกว่าเขาก็ตีโจทย์แตกจริงๆจากคำพูดหรือโมเมนต์ที่พี่เล่าให้ฟังไปครับผมพี่หายไปแป๊บนึงนะครับพี่หายไปแต่พียังได้ยินพี่ได้ยินเสียงอยู่เนาะโอเคทีนี้เมื่อกี้เป็นเรื่องเนื้อเพลงท่อนนึงทีนี้มันจะต่อมาเมื่อกี้แหละเมื่อกี้พี่พูดถึงท่อนฮุกที่มันบอกขอฝันอีกนิดได้หรือเปล่าเราลองถามต่อจากนั้นนี้มันจะมีช่วงที่บอกว่าต่อเวลา5นาทีได้ไหมทีนี้ลองคิดดูว่าถ้าสมมุติว่าตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาสุดท้ายของเราช่วงสุดท้ายของชีวิตช่วงสุดท้ายของการทำอะไรบางอย่างมันต่อเวลาได้5นาทีครับพี่จะต่อเวลา5นาทีนี้ไปทำอะไรดีครับสุดยอดต่อเวลา5นาทีใช่ไหมครับมันคือมันโมเมนต์ไหนฮะโมเมนต์สุดท้ายของชีวิตโมเมนต์สุดท้ายของเราแล้วใช่ถ้า5นาทีถ้าพี่ต่อได้พี่คงอยู่กับคนที่พี่รักจนถึงวินาทีสุดท้ายนะครับอุ้ยเศร้ามันดราม่าแล้วคนรู้ดราม่าไปแล้วเนี่ยไม่ได้แล้วเรารู้สึกว่ามันตีความได้เยอะเมื่อกี้ตอนเราฟังเราไม่รู้สึกว่าดราม่าเลยนะเรารู้สึกว่าถ้าเป็นเราก็คงเท่านั้นแหละมันเรียบง่ายแบบที่สุดเลยสำหรับเราไม่ได้ฟังด้วยความดราม่าเลยเราฟังแบบใช่เราก็คงทำแบบนั้นแหละสวยงามนะสำหรับเราอย่างนั้นมันมีเวลาพี่ก็รู้สึกว่าแบบณโมเมนต์สุดท้ายเราคงไม่ได้อยากได้อะไรมากอ่ะเราคงไม่สามารถจะไปประกาศอะไรได้ใน5นาทีหรือเราไม่สามารถทำให้แบบเกิดอะไรขึ้นได้มากมายภายใน5นาทีมันอาจจะเกิดขึ้นได้แต่แบบรู้สึกว่าถ้ามันเป็นเวลาของเราแล้วมันเป็นเวลาสุดท้ายของเราขออยู่กับคนที่เรารักมากๆที่สุดดีกว่าแค่แบบ1วินาทีก็ได้มีสถานที่ไหมฮะนอกจากจะอยู่แล้วเราขออีกนิดนึงอยู่ที่ไหนดีฮะใน5นาทีสุดท้ายนั้นคิดเป็นซีนเลยอ่ะถ้าคิดเป็นซีนได้มาเลยน่าจะเป็นซีนแบบโต๊ะกินข้าวอย่างเงี้ยนั่งกินข้าวด้วยกัน
อืมแค่ อุ๊ นั้ ย น แล้ เล วย ก็หายไปพร้อมกัน แล้วก็ โอ๊ย เหมือนฉากสุดท้ายของหนังเรื่อง Don't Look Up ที่เพิ่งจบไป เฮ้ย ดู อ้าวเหรอ คนละเรื่องกัน อะไรอย่างนั้น อ่ะ อีกคำถามหนึ่งอันนี้ชอบมาก ขอต่อยอดจากเพลงเหมือนกันครับ ทีเนี้ยเพลงชื่อว่า I'll Do It How You Like It ทีเนี้ยอยากรู้ว่า PP อ่ะจริงๆแล้วอ่ะเป็นคนที่ทำตามความคาดหวังของคนอื่น มากกว่าจะทำความต้องการของตัวเองหรือเปล่า ถ้าหากว่าตีโจทย์จากเพลงนี้นะได้ครับทำตามความคาดหวังของคนอื่นมากกว่าหรือทำตามใจตัวเองมากกว่า เอาจริงๆเป็นคนเอาแต่ใจ เป็นคนแบบเอาแต่ใจ เป็นคนแบบว่า จะทำในสิ่งที่อยากจะทำไม่อยากทำในสิ่งที่ไม่อยากจะทำอยากใช้หรืออยากใส่อะไรในสิ่งที่อยากจะใส่ถ้าไม่อยากจะใส่ก็ไม่ใส่เลยอะไรเงี้ยเพราะเรารู้สึกว่าเราไม่อยากฝืนตัวเองในสิ่งที่ทำไมเราต้องอยากทำอะไรในสิ่งที่เราไม่ได้อยากทำแล้วสุดท้ายใครมีความสุขมันคือตัวเราหรือเปล่าที่ต้องทำไม่ใช่ตัวเขานี่ แล้วยังไงแล้วสุดท้ายเรามานั่งเสียใจทีหลังว่าแล้วเราทำไปทำไมแล้วเนี่ยมันคือพี่รู้สึกว่าเวลามันคือสิ่งที่เอาคืนกลับมาไม่ได้เนาะหมายความว่าณทุกๆวินาทีเราอยากทำอะไรที่เราอยากทำแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับมันก็มีบ้างที่แบบสุดท้ายเราไม่อยากทำเพราะเราอาจจะแค่แบบเหตุผลเราคือเหนื่อยคือขี้เกียจอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายสิ่งเหล่านั้นมันดีต่อเราคนเหล่านี้ออฟเฟอร์สิ่งนี้มาให้เราก็ควรจะลงไปทำถ้าเรามองเห็นประโยชน์ของมันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งแม้ว่าในกระทั่งวันที่เราเริ่มมีชื่อเสียงเราอยู่ในวงการบันเทิงพีจะเป็นอีกหนึ่งคนที่ยืนยันว่าเราสามารถยืนยันในสิ่งที่เราอยากทำและอยากเป็นได้จริงๆถูกไหมครับที่จริงผมคิดว่าเราทำได้ครับมันอาจจะไม่ได้ทุกเรื่องในชีวิตนะที่เราทำได้ว่าเราอยากทำอันนี้เราก็ทำไปเลยสุดท้ายมันอยู่ในขอบเขตบางอย่างมันอยู่ในกรอบของมารยาทกาลเทศะต่างๆมันอยู่ในความถูกต้องด้วยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับผมพี่ว่าแต่สุดท้ายมันคืออินเนอร์เราอยากทำอะไรเราทำให้มันถูกต้องพี่ว่าอย่างนั้นคือก็ดีที่สุดสำหรับเราแล้วเรามีความสุขมากๆครับตอบคำถามดีเหมือนเดิมเลยค่ะอยู่ทางบ้านปรบมือได้ชอบอ่ะตอนนี้มีคนผู้ชมนะครับอยู่ทาง YouTube ประมาณ 3,500 คนนะสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับผมอย่าลืมคุยกัน #PopLifeXPPGrid นะครับทีนี้อ่ะจากคำถามเมื่อสักครู่ครับพี่กวงและคุณผู้ชมและพีครับเรามาลองจำลองสถานการณ์กันดีกว่าเช็คดูเลยว่าจริงๆแล้วจะเป็นคนที่ I'll Do It How You Like It จริงหรือเปล่านะครับผมโอเคลองเลยครับช่วงนี้เราตั้งชื่อไว้ว่า You Like vs I Do นะฮะเดี๋ยวเราจะลองยกตัวอย่างสถานการณ์หลายๆสถานการณ์ที่เราเชื่อว่าน่าจะมีคนอยากให้พีทำแบบนั้นแล้วเราดูกันว่าพีจะดูหรือไม่ดูนะครับครับผมโอเคอย่างแรกฮะถ้ามีคนอยากให้พีใส่ชุดที่ไม่อยากใส่เลยครับพีจะยอมใส่ชุดนั้นๆไหมฮะไม่ใส่ครับอันนี้คือยืนยันแน่นอนต้องอธิบายเลยไหมใช่แล้วลองอธิบายดูด้วยก็ได้ฮะครับถามฟรึดมาทีเดียวเดี๋ยวพี่อธิบายโอเคก็ตอนนี้ก่อนครับชุดเรื่องชุดใช่ไหมครับพี่ว่าสำหรับพี่มันเป็นคือพูดยังไงมันก็คือส่วนหนึ่งของเราเนาะพี่หมายความว่าเราเอาสักอย่างหนึ่งมาใส่บนร่างกายเราพี่ว่าสิ่งที่พี่อยากจะใส่ก็คือสิ่งที่พี่อยากจะใส่จริงๆที่มันเป็นตัวพี่จริงๆแล้วก็มันก็คงมีบ้างแบบในหลายๆอย่างหลายๆงานอะไรที่บางครั้งชุดมันอาจจะไม่แบบเหมาะกับเราหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ต้องดูหน้างานด้วยถือว่าจริงๆแล้วที่เราใส่นี้เพราะอะไรมันมีเหตุผลอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ถ้าในชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยพี่อยากที่จะเลือกใส่ในสิ่งที่อยากใส่จริงๆครับโอเคอันนี้เราไม่ตัดสินว่าแบบไหนมันดีหรือไม่ดีอย่างไรนะแต่มันมีชุดประเภทไหนฮะแบบไหนที่พีจะไม่ใส่มันเด็ดขาดมีไหมครับแบบไหนที่พี่จะไม่ใส่ล่ะใช่ไม่อยากตีกรอบตัวเองเลยอะแต่รู้สึกว่าอะไรที่พี่รู้สึกไม่รู้ต้องลองก่อนคือเป็นคนที่รู้สึกว่าอยากลองใส่ไปก่อนแต่ถ้าลองมาปุ๊บแล้วเศร้าอย่างเงี้ยก็จะแบบไม่ใส่ครับผมไม่ตีกรอบดีกว่าว่าอยากจะใส่อะไรครับเฮ้ยดีเรื่องไหนว่าไม่ได้เพราะว่าตึกภาพว่าใส่ชุดไหนแล้วแบบตัวเองไม่ชอบแต่ว่าต้องมีภาพนั้นอยู่กับเราไปต่อชีนึกออกปะมันก็จะแบบได้นึกออกใช่ไหมโอเคคำถามต่อไปให้นุ้ยเลือกครับคำถามต่อไปเที่ยวในที่ที่เราไม่ได้อยากไปเที่ยวไปได้ท่าใช่ไหมถ้าไปได้แสดงว่ามันต้องมีท่าไปได้ถ้า
อะไรก็ได้ที่ไม่เดินเยอะๆอะไรก็ได้ คือไปได้สมมุติแบบเขาบอกว่าอยากจะไปปีนเขาไปเลย ไปด้วยได้ เจอกันที่บ้านถ้าปีนไม่เสร็จ เจอกันที่ห้องจ้ะเจอกันที่ เจ พั อก ที่ จ้ะ ห้อง อืม แต่ว่าอยากจะปีนเลยไม่เป็นไรเราอยู่ในห้องได้เราเพราะว่าตัวพีเอง อืม ถ้าสมมติไปต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยจะพยายามอยู่แต่ในที่พักครับผมเพราะรู้สึกว่าเราไปเพื่อเอาบรรยากาศเราไปพักผ่อนจริงๆอะไรเงี้ยเราก็จะไม่ฟิกซ์ว่าเราต้องตื่นกี่โมงหรือจะต้องนอนกี่โมงอะไรเงี้ยครับผมก็คือไปได้ถ้าไม่เดินเยอะ ถ้าไม่ร้อน ต่าง ซึ่งทั้งหมดคือสิ่งที่เกิดขึ้นใน MV ใช่ ทั้งหมดเลย ทั้งหมดเกิดขึ้นใน MV ๆซึ่งทั้งหมดเกิดใน MV โอเคพีพีจะเป็นคนที่ไปได้แต่จะรออยู่ห้องและพีพีก็จะไม่ใช่คนที่งอแงใช่ไหมหมายถึงว่าเฮ้ยอย่าไปกันเลยอยู่เป็นเพื่อนหน่อยพีพีสามารถอยู่ที่ห้องอยู่ที่พักได้รอทุกคนกลับมาได้ถูกไหม รอได้ครับรอได้ อ่ะ ยอดเยี่ยมคำถามต่อไปคุณ คำ บว ถาง มต่อมาฮะพีพีสามารถตั้งใจเรียนในวิชาที่ไม่อยากเรียนได้ไหมครับที่เราไม่ชอบเรียนเราจะตั้งใจไหม พี่ว่าพี่ตั้งใจได้ อืม เพราะวิชาที่เราไม่ชอบเรียนมันอาจจะเป็นวิชาที่จำเป็นหรือมีประโยชน์จริง อืม ๆคือสมมุติเราไม่ถนัดสมมุติพี่ไม่ถนัด ภาษา แต่พี่เก่งเลขอย่างเงี้ยครับผมพี่ก็รู้สึกว่า แต่การที่เราไม่เรียนรู้ภาษาเลยอ่ะมันทำให้เราสื่อสารกับคนไม่ได้นะถึงเราจะไม่ชอบแต่สุดท้ายมันจะเป็นจะต้องใช้ในชีวิตแล้วมันดีกับเราจริง ๆ สุดท้ายมันวนกลับมาว่าสิ่งเหล่านี้มันเอฟเฟกต์เราในอนาคตแล้วมันจะดีกับเราก็ต้องแบบตั้งใจครับ ยอดเยี่ยมดีมากครับ โอเค พีพีสามารถคุยดีๆ หรือว่ายิ้มกับคนที่เราไม่ชอบได้ไหมฮะคือหมายถึงว่าพอเจอหน้ากันมันมีสถานการณ์อะไรบางอย่างที่เราจะต้องดีลกับคนที่เราไม่ชอบ อันนี้มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเนอะเราคุยกันเราก็มีทุกคนก็มีพีพีสามารถทำแบบนั้นได้ไหมครับ พี่ทำได้ครับ ครับ เพราะว่าคือคนที่ไม่ชอบเรา สมมุติเราไม่ชอบเขาอย่างเงี้ย แต่เราไม่ได้รู้หรอกว่าเขาไม่ชอบเราหรือเปล่า หรือจริง ๆ แล้วเราเข้าใจอะไรเขาผิดหรือเปล่า การที่เราแสดงออกแบบนั้นไปเลยอ่ะมันอาจจะเป็นการที่เราไปตัดสินเขาหรือเปล่าทางที่เขายังไม่ได้ตัดสินอะไรเรากลับมาเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ พี่ครับ ลองทำให้พี่ดูหน่อยได้ไหมสมมุติว่า พี่ไม่ชอบพี่ เพราะว่าพี่อ้วนสมมติพี่แบบ ฉันไม่ชอบยีนี่เลยอย่างเงี้ยพี่จะรีแอคกับสิ่งนี้อย่างไรสมมติพี่เดินมาแล้วก็ เจอกัน 5 4 3 2 แต่ต้องยิ้มใช่ไหม พี่ แต่ ห ต้ วั อ ด งยิ้ม ดี ใช่ไหม จ้าพี่หวัดดีจ้า อ๋อสวัสดีค่ะ ชอบมาก แห้งไปหมดเนี่ย แห้งมากดวงตาแห้งผากปากแห้งผาก ปลอมหมด เก่งมากอ่ะเราอีกสักคำถามไหมครับโอเคสมมุติว่าพีจะเป็นคนที่สามารถเล่นในบทบาทการแสดงหรือการร้องเพลงที่เราไม่ชอบได้หรือไม่ การแสดงพี่ว่าได้ แต่ถ้าเรื่องเพลงพี่ว่าไม่ ครับ เพราะว่าการแสดงมันบทที่เราไม่ชอบ คือเราไม่ชอบบทนั้น เพราะเราอาจจะไม่ชอบเป็นคนแบบนั้นหรือเปล่าเราถึงไม่ชอบมันอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายการแสดงคือการที่เราต้องเป็นคนอื่นอยู่ดีมันคือหน้าที่ของเรา มันคือความรับผิดชอบของเรา แล้วมันคือบทบาทหนึ่งที่เราต้องเล่นพี่ก็จะรู้สึกว่าเราก็จะมองตรงนั้น แต่ถ้าเรื่องเพลงเงี้ยพี่รู้สึกว่าถ้าจะให้พี่ร้องเพลงหรือทำเพลงในแบบที่พี่ไม่ชอบ หรือในชุดที่พี่ไม่ชอบหรืออะไรเงี้ยพี่รู้สึกว่าพี่ไม่อยากทำเพราะว่าพี่รู้สึกว่าพาร์ทศิลปินของพี่มันคือการเอ็กซ์เพรสความเป็นตัวพี่ออกไปให้คนข้างนอกได้ฟังได้ยินครับผมแล้วนี้มันเชื่อมโยงกันแบบนี้ได้ไหมครับนี้เราลองถามดูน่าสนใจดีคือหมายถึงว่าพีอาจจะกำลังเป็นนักแสดงไปแสดงบทบาทต่างๆเพื่อเรียนรู้เนาะเราเป็นคนที่เราไม่ชอบเพื่อที่จะสุดท้ายแล้วพอมาในพาร์ทเป็นศิลปินน่ะเราจะมาเอาทุกอย่างที่เราได้จากการแสดงมาเอ็กซ์เพรสตัวเราเองอีกทีนึงมันเป็นประมาณนั้นนะคือเพราะว่า2พาร์ทมันต่างกันเนอะแล้วมันน่าสนใจมันอาจจะเชื่อมโยงกันแบบนั้นหรือเปล่าที่จริงพี่ว่าสิ่งที่มันเชื่อมโยงกันระหว่างการแสดงกับการทำศิลปินคือสุดท้ายมันคือ performance ทั้งคู่ครับการเป็นศิลปินเราต้อง perform การแสดงเราก็เป็น perform พี่ว่าตรงนี้มันลิงก์กันแล้วเราเอาสิ่งที่ดีของตรงนี้ไปบวกกับตรงนี้ได้หรือเราเอาสิ่งที่ไม่ดีของตรงนี้มาทำให้เราเข้าใจอะไรบางอย่างแล้วเราทำออกมาเป็นเพลงได้ด้วย
โอเคพอใจกับพาร์ทการเป็นศิลปินของ PP Grid ในวันนี้เท่าไหร่ฮะสมมุติเต็ม10ลองให้คะแนนเล่นพี่รู้สึกพี่เพิ่งสตาร์ทเองอ่ะนี่คือก้าวที่ it's okay คือก้าวที่1อันนี้คือก้าวที่2คือพี่รู้สึกมันเพิ่งสตาร์ทเลยมันยังไม่ได้มีอะไรที่พี่ต้องแบบที่พี่รู้สึกว่าพี่ไป explore ได้พี่ยังไม่ได้ explore อะไรมากพอครับแต่ว่าถามว่าพอใจกับตัวเองในการเป็นศิลปินที่เพิ่งปล่อยเพลงนี้ไปไหมก็สะใจดี ๆ เราชอบที่ไม่ให้คะแนนแต่บอกว่าสะใจดี ดี โหยรักมาก โมเมนต์ที่สะใจที่สุดที่เรารู้สึกในการทำเพลงนี้หรือว่าตั้งแต่ปล่อยเพลงนี้ออกไปคืออะไรอ่ะแล้วอันนี้เราอยากรู้แบบอินเนอร์แบบความรู้สึกเลยที่แบบสะใจว่ะ พี่ว่าหลายๆอย่างในนั้นเลยอ่ะในทั้งชุดทั้งอะไรรู้สึกว่าแบบมันสะใจเราดีมันคือความท้าทายของพี่ดีที่เอาจริงพี่คงไม่ใส่กางเกงขาสั้นแบบขนาดนั้นออกจากบ้านไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันคือความพอใจตรงนั้นมากกว่าที่เรารู้สึกว่าเราสะใจที่จะได้ใส่อะไรที่แบบมันหาที่ใส่ได้ยากอ่ะแต่ว่าสุดท้ายมันได้มาใส่ตรงนี้แล้วก็ในเรื่องของการ express ด้วยพี่รู้สึกว่าพี่ก็รู้สึกว่าไอ้ตรงเนี้ยมัน express อะไรบางอย่างของเราออกไปให้คนเห็นเราในอีกมุมนึงเหมือนกันครับผม รักมากวันนี้คุยกับพีสะใจมากชอบ สะใจ จริงแฟนคลับก็ชอบ เราจะเห็นก่อนหน้านี้จะมีคำว่าวูบวาบที่เหมือนพีไปคุยใช่ไหมกับอีกรายการเราไปเห็นงานจะเป็นคำว่าวูบวาบเราเหมือนวันนี้มันเติมค่อยๆเติมค่อยๆช่วยกันเติมแบบสิ่งที่มันเกิดขึ้นจาก MV นี้ไปเรื่อยๆนะมีความวูบวาบมีความสะใจแล้วว่าเป็นอีกเพลงนึงที่พีได้อะไรไปเยอะเหมือนกันเช่นเดียวกับที่แฟนๆได้อะไรจากเพลงนี้เยอะเช่นเดียวกันใช่เลยครับผมโอเคอ่ะ ช่วงต่อไป เมื่อกี้เป็นช่วงนี้ขออนุญาตเก็บคำถามจากทางบ้านเล็กน้อยนะครับซึ่งตอนนี้มีอยู่ประมาณ 3,800 คนนะครับทีเนี้ยคือส่วนหนึ่งวันนี้ได้คุยกับพีรู้สึกดีใจมากก็เลยรู้สึกว่าอยากเจอในสตูไงเพราะเราได้เจอกันมาหลายครั้งแล้วรู้สึกว่าทุกๆครั้งที่ได้เจอพีก็รู้สึกว่าน้องเก่งขึ้นในทุกๆวันอาจจะไม่ใช่การเก่งในเรื่องใดๆแต่มันคือการเก่งในการที่สามารถตอบคำถามได้รวดดีหรือการได้แบบเอ็กซ์เพรสตัวเองอย่างมีความสุขที่สุดอะไรเงี้ยแต่ว่าคำถามทางบ้านเขาถามมาว่าทำไมต้องเป็นอเล็กธีรเดชคะ เมื่อกี้บิวขึ้นมาทำไมบิวขึ้นมาทำไมบิวขึ้นมาแล้วทำไมต้องเป็นอเล็กธีรเดช ต่อจากนี้พี่ก็เตรียมแล้วนะพี่จะแบบ อันนี้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน แบบพี่เตรียมฟังเลยแบบฮะอย่างเงี้ยต้องยากแน่ๆเลยอ่ะคืออะไรอ่ะ ทำไมต้องเป็นอเล็กธีรเดชใน MV I do it how should I like it ครับ เพราะว่ามันเหมือนไม่คิดว่าจะมาล็อกนี้เหมือนเล่นล็อกฉีกถ้าเราเป็นตลกอันนี้เรียกว่าล็อกฉีก ฉีกจริงฉีกเลย ไม่ ฉีกเล ใช่ ย ก็คือเอาจริงๆก็คือเหมือนพอเราดูภาพรวมเราดูชุดเราดูสถานที่โลเคชั่นต่างๆอะไรเงี้ยรู้สึกว่าถ้าเราอยากได้คนที่มาเล่นกับเราอะไรเงี้ยมันต้องเป็นคนที่บีฟแรกคือพี่อยากได้คนที่โตกว่าเพราะพี่รู้สึกว่าแบบถ้าคือส่วนตัวเป็นคนชอบคนโตกว่าอยู่แล้วนะครับว่าแบบชอบคนที่มีทัศนคติที่โตกว่าวัยอาจจะไม่ได้เกี่ยวอะไรเงี้ยแค่ทัศนคติที่ดูโตกว่าเราที่ดูจะก้าวไปพร้อมๆเราแบบมั่นคงอะไรเงี้ยแล้วพี่อเล็กเขาให้ฟีลนั้นกับพี่ เขาก็รู้สึกพี่ก็รู้สึกว่าพี่อเล็กก็ดูเหมาะดูแบบดูโตแต่เขายังมีความขี้เล่นมีความน่ารักอยู่ในนั้นด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็เลยได้แบบพี่อเล็กมาเล่นซึ่งเอาจริงๆนะเซอร์ไพรส์มากทุกคนเซอร์ไพรส์มากเพราะนี่คือการร่วมงานกันอย่างที่เราเองก็ไม่คาดคิดแฟนคลับก็ไม่คาดคิดและที่สำคัญคือเขาล่อนึกออกปะ พี่บอกให้นะก่อนที่จะเข้ารายการเราก็คุยเรื่องนี้กันแล้วนุ้ยก็พูดอยู่แต่แบบอย่างเงี้ยคือเขาอะอยู่กับท่านพีได้ไงท่านนี่คือท่านของฉันนึกออกปะเนี่ยเห็นปะกิ่งทองใบหยก แล้วเหมือนตอนนี้ก็คือควรเอาจอของเรา2คนน่ะออกไปจากตรงนี้ ซึ่งแฟนๆก็น่าจะชื่นชมปรับปลื้มใน MV ซึ่งดีใจจริงชอบนอกจากความขี้เล่นนอกจากความตลกแล้วก็เคมีที่เนี่ยทุกคนเห็นกันไปหมดแล้วเราอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างที่ PP ได้เรียนรู้ครับในแง่ของการทำงานในแง่ของการใช้ชีวิตการแสดงอะไรก็ได้ที่เราได้เรียนรู้จากการแบบร่วมงานกับพี่อเล็กซ์บ้างครับที่จริงได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างเลยครับเพราะว่าอย่างที่ผ่านมาเราจะเจอแบบเหมือนพี่รู้ว่าพี่ต้องเล่นกับใครพี่ก็จะไป
คือพยายามหาคลิปหรืออะไรอย่างเงี้ยของเขาดูเพื่อให้รู้ว่าเขาเป็นคนยังไงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยให้เรารู้สึกว่าเราอาจจะหาเรื่องคุยกับเขาในเรื่องไหนได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่กับพี่อเล็กพี่ไม่ทำเลยคนอื่นๆน่ะพี่ทำทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยกับพี่อเล็กพี่ไม่ทำเลยพี่ปล่อยใจจอยเลยก็คือไม่รู้ ก็คือไม่รู้ว่าหน้างานมันจะยังไงแต่ว่าเอาจริงๆพี่ถามว่าพี่ติดตามผลงานพี่อเล็กไหมพี่ติดตามหลายๆงานแต่ว่าอาจจะไม่ได้ครบทุกงานอะไรอย่างเงี้ยครับผมอาจจะเป็นช่วงแบบตอนเด็กๆมากกว่าที่เราได้ดู ซึ่งตอนเนี้ยพี่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแบบตอนที่พี่จะไปทำงานพี่อเล็กพี่ก็ไม่ได้รู้ว่าแบบเขาเป็นคนยังไงเขาเป็นคนแบบหรือจริงๆเขาเป็นคนดุหรือเขาแบบไม่กล้าเล่นเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เป็นความท้าทายอีกอันหนึ่งที่เราตั้งใจทำไปเพราะเรารู้สึกว่าแบบ ครับผม อยากลองไปเจอเขาจริงๆเลยแล้วอยากจะรู้ว่าแล้วตัวเราเองด้วยเรารู้สึกยังไง เมื่อไปเจอกันจริงๆฮะมีเรื่องไหนไหมที่รู้สึกว่าเฮ้ยพี่อเล็กที่เราเห็นมาตลอดเนี่ยเขาเป็นคนแบบนี้หรอหรืออะไรต่างๆที่แบบเราเซอร์ไพรส์สุดๆที่เราไม่เคยคิดมาก่อนเลยโหคนที่ฉันเห็นในทีวีมาตั้งแต่เด็กๆหรือไม่มีทุกอย่างเป็นไปอย่างที่คิดทุกอย่างเลยพี่ว่า คือพอเจอเขาแล้วพี่รู้สึกว่า คือสำหรับพีทำงานกับคนมาก็ไม่ค่อยได้เยอะนะครับก็ส่วนใหญ่จะเป็นทีมในแบบทีมในบ้านทีมวนๆไปอย่างเงี้ยพอพีได้ไปเจอนักแสดงข้างนอกจริงๆที่เขามีประสบการณ์จริงๆที่เขาเหมือนเขาเข้าฉากได้เลยอ่ะเขาสามารถสตาร์ทการแสดงของเขาได้เลยอะไรอย่างเงี้ยก็แฮปปี้กับเขาตรงนี้มากแล้วก็รู้สึกว่าแบบเขามีความเป็นโปรเฟชชั่นอลมากๆครับโอเคและนั่นคือพีพีถึงอเล็กธีรเดชนะคะขอบคุณด้วยขอบคุณพีพีที่เอาพี่อเล็กมาเล่นด้วย พี่ดีใจส่วนตัวพี่ดีใจฟูลฟิลอะไรบางอย่างในใจฉันนึกออกป่ะโอเคอะไรนะมันคือเรื่องงานพี่มันไม่มี ปล่อยใจจอยๆไงปล่อยใจจอยๆเลยปล่อยจอยๆเลยอ่ะโอเคครับทีนี้วันนี้สิ่งที่เราอยากคุยกันนอกเหนือจากเรื่องของตัวเพลงทีนี้เราไม่ได้เจอพีพีบ่อยเนาะอย่างตอนซิงเกิลที่เราก็ไม่ได้เจอกันใช้เป็นเวลานานพอสมควรที่เราไม่ได้เจอกันทีนี้เราจะลองมาอัปเดตชีวิตของพีพีกริดกันหน่อยนะครับผมแต่ว่าทีนี้เราอยากจะมีคอนเซ็ปต์บางอย่างพูดกันว่าเฮ้ยบางทีเรามักจะเห็นพีพีตามสื่อเยอะมากในช่วงที่ผ่านมาคุณกำลังแบบอยู่ในช่วงที่เจิดจรัสมากๆอะไรเงี้ยเราจะมาลองเปรียบเทียบกันว่าระหว่างสิ่งที่คนอื่นเห็นกับสิ่งที่พีพีเป็นจริงๆแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับผมโอเคอันนี้เล่าให้คนเห็นนิดนึงมันจะมีมีมอันนี้ให้คิดภาพเป็นมีมที่เราเห็นกันบ่อยคือสิ่งที่คนคิดกับสิ่งที่เราเป็นเดี๋ยวเราก็จะลองยกตัวอย่างสถานการณ์หลายๆอันนี้แฟนคลับผู้ชมทางบ้านเล่นสนุกไปด้วยกันได้นะเดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างขึ้นมาแล้วเราก็ลองถ่ายครับเดี๋ยวเราสองคนจะช่วยกันถ่ายด้วยว่าสถานการณ์นั้นเราคิดว่าพีพีเป็นแบบไหนใช่แล้วพีพีจะเป็นคนเฉลยว่าพีพีเป็นอย่างไรถ้านึกมีมไม่ออกให้นึกหน้าฉันแล้วมีมฉันก็คือสิ่งที่ฉันคิดฉันคือพีพีสิ่งที่ฉันเป็นคือก็คือนี่โอเคอันนี้เห็นภาพชัดโอเคเราลองข้อแรกครับพี่กวงครับตู้เสื้อผ้าของพีพีเป็นแบบไหนครับเดี๋ยวขอตอบก่อนขอตอบความคาดหวังก่อนสมมติว่าเราคิดว่าตู้เสื้อผ้าพีพีจะต้องมีตู้ใหญ่มากเยอะมากแล้วก็เต็มไปด้วยเสื้อผ้าหลากสีสันและถูกเรียงเป็นสีตามธีมว้ายเรารู้สึกว่าต้องรกว่ะเฮ้ยจริงเหรอเราเป็นความรู้สึกว่าต้องรกแล้วไปลื้อเอาไปลื้อเอาซึ่งในความเป็นจริงแล้วตู้เสื้อผ้าของพีพีเป็นแบบไหนครับเรียงตามสีแบบที่พูดเลยฉันถูกจ้ะคือดูคือรู้ว่าน่าจะเป็นคนที่แบบค่อนข้างระเบียบเรียบร้อยกับเรื่องนี้พอสมควรใช่ไหมไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าตู้เสื้อผ้าพีพีเป็นแบบไหนคือเป็นคนชอบความระเบียบแต่ว่าไม่อยากทำก็คือล้าแต่ยังเป็นอยู่นะเป็นระเบียบแค่ไม่ทำอยู่แต่ไม่ทำก็คือทุกวันนี้ก็คือแบบสงสารแบบจะมีพี่เลี้ยงที่บ้านอย่างเงี้ยครับก็คือเวลาพี่จะลองเสื้อทีพี่หยิบออกมาวันหนึ่งแบบสมมติไม่รู้จะใส่อะไรวันนี้ก็หยิบออกมาวางไว้ก่อนสมมติพี่วางไว้สัก5ตัวพี่ก็เลือกตัวนึงอะไรเงี้ยกางเกงอีก5ตัวก็วางไว้สุดท้ายทุกอย่างก็คือกองบนเตียงแล้วกลับมาที่นี่ก็เก็บเข้าตู้แต่ตอนแรกก็ตอบด้วยความภูมิใจเหมือนกันนะว่าเรียงเป็นสีเรียงเป็นเฉดโอเคก็ไม่ได้บอกไงว่าใครเรียงไงไม่ได้เรียงเองไงไม่เป็นไรนี่ต่อนิดนึงนอกจากตู้เสื้อผ้าเป็นยังไงแล้วพีแต่งตัวเลือกเสื้อผ้าก่อนออกจากบ้านแต่ละครั้ง
นานแค่ไหน นานแค่ไหน เดี๋ยวขอตอบก่อน เมื่อกี้บอกว่ามีเสื้อมา5กางเกงมา5ฉันว่าใช้อย่างต่ำๆชั่วโมงครึ่งรวมประทิงผิวด้วยเรื่องนี้เห็นด้วยใกล้เคียงกันใกล้เคียงกัน นี่คือรวมก่อนออกจากบ้านเลยก่อนออกจากบ้าน อาบน้ำรวมไหมพี่ ถ้ารวมอาบน้ำพี่อาจจะตอบว่าครึ่งวัน ไม่ตัดอาบน้ำนะ ตัดอาบน้ำตัดอาบน้ำก่อน ตัดอาบน้ำ กับเลือกเสื้อผ้าใช่ไหม ครับผมใช่ครับ โอเค พี่ว่าชั่วโมงครึ่งพี่กวง ชั่วโมงครึ่ง ชั่วโมงครึ่ง เห็นด้วย ความเป็นจริงแล้วเป็นครึ่งชั่วโมงเฮ้ยอันนี้เซอร์ไพรส์คือดูเหมือนว่าพีจะดูเป็นคนแบบค่อนข้างคิวเรตกับการออกจากบ้านในแต่ละวันนึกออกป่ะแถมแบบเราดูเป็นคนแบบเนาะต้องแบบประทิงผิวได้ๆ เสื้อผ้าด้วยเสื้อผ้าก็คือ mix and match มาเป็นอย่างดีอะไรอย่างเงี้ยเครื่องประดับอีกมันมีหลายอย่างแต่จริงครึ่งชั่วโมงจบได้ใช่ไหมแสดงว่าไม่ได้ลังเลอย่างที่คิดเนาะ ครึ่งชั่วโมงจบได้ถ้าเราแบบไม่โลเลถ้าเราโลเล เนี่ยพอมันมีผ้าเนี่ยมันก็จะไม่จบนะซี หรือว่าแบบอย่าคิดเยอะก็คือคิดว่าหยิบมาแล้วก็ใช่แหละป่ะถ้าผิดพลาดก็เข้าห้างแล้วเราค่อยแก้ตัว แก้ปัญหาในการเข้าห้างค่ะ จะไปเสียเวลาทำไม ก็แต่งออกไปก่อน อยากรู้ว่าก่อนออกจากบ้านพีเปิดตารางเสื้อสีมงคลปะไม่เปิดพี่ไม่มีใช่ไหมไม่มีชอบแบบไม่สวยก็ซื้อใหม่ไงยากอะไรอันนั้นคือดีที่สุดเลยนะครับตอนทุกอย่างชอบมากโอเคพี่ข้อต่อไปโอเคเวลายังเป็นเครื่องแต่งกายอยู่แต่อยากรู้ว่าเวลาพีอยู่ที่บ้านพีใส่ชุดแบบไหนครับฉันขอตอบอันนี้ฉันเดาฉันว่าใส่กางเกงกีฬาแล้วก็เสื้อยืดตัวหนึ่งกางเกงกีฬาขายาวด้วยฉันคิดว่าใส่บ็อกเซอร์ตัวเล็กอาจจะไม่ใช่บ็อกเซอร์แต่ว่ากางเกงขาสั้นๆสบายๆแต่ความเป็นจริงแล้วพีอยู่บ้านแต่งตัวไหนครับเสื้อกล้ามด้วยคิดว่าใส่เสื้อกล้ามด้วยเสื้อกล้ามบ็อกเซอร์เสื้อยืดบ็อกเซอร์เสื้อยืดใกล้ๆกันทำไมฉันคิดภาพว่าต้องใส่กางเกงกีฬาวะเดี๋ยวดูคนอื่นช่วยกันทายแต่ข้อเมื่อกี้ไม่มีใครทายต่ำกว่า1ชั่วโมงจริงทุกคนทายแบบ2ชั่วโมง3ชั่วโมงแต่ว่าข้อนี้คนค่อนข้างเห็นเหมือนกันนะตอบว่าเสื้อยืดกางเกงขาสั้นเยอะมาก3คอมเมนต์เมื่อกี้บอกว่าเต้ออกจากก่อนออกจากบ้านใช้3ชั่วโมงแต่2ชั่วโมงครึ่งคือเต้นหน้ากระจกแรงนะเราขอรู้อย่างพี่เคยยืนอยู่หน้ากระจกคือโอเคปกติครึ่งชั่วโมงเนี่ยคือ average เนาะแต่ว่าเคยยืนอยู่หน้ากระจกอยู่หน้าตู้เสื้อผ้าแล้วคิดว่าจะแต่งชุดอะไรดีนานที่สุดประมาณเท่าไหร่ครับพี่เคยคิดไม่ออกว่าวันต่อมาจะใส่ปกติพี่จะคิดไว้ในหัวก่อนคร่าวๆว่าพรุ่งนี้ไปไหนไปทำอะไรแล้วเสร็จปุ๊บพี่ก็จะมองคร่าวๆในหัวก่อนจะนอนอย่างเงี้ยครับว่าพรุ่งนี้จะต้องหยิบอะไรมาใส่หรือแบบควรใส่อะไรหรืออะไรประมาณนี้แต่ว่าเคยคิดไม่ออกจนแบบตื่นมาแล้วก็คุยไปตั้งแต่แบบเผื่อเวลาให้ตัวเองไปเลยครับก็คือสมมุติไปงานบ่ายโมงพี่ตื่น9 โมงเที่ยงเพียงไม่ออกจากบ้านแล้วพี่เลือกชุดไม่ได้จริงๆตอบว่าดูใช่กว่าครึ่งชั่วโมงอีกดูน่าเชื่อถือไม่แต่ว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นไม่บ่อยนะใช่เข้าใจสิ่งนานๆจะเกิดขึ้นทีเพราะว่าแบบพยายามแพลนไว้ให้มันเพราะว่าเหมือนเราจะได้พักผ่อนเต็มๆด้วยอะไรเงี้ยบางครั้งเสร็จงาน4 ทุ่ม5 ทุ่มอะไรเงี้ยที่เราก็จะเตรียมไว้ก่อนเพราะว่าสมมติวันนึงตื่น9 โมงเงี้ยเราก็จะพยายามให้แบบเร็วที่สุดสเต็ปสกินแคร์ก็จะมีลดเพิ่มตามวันอันนี้ขอสูตรเข้มข้นเพิ่มขึ้นหน่อยแต่ว่าใช้แค่อย่างเดียวอันนี้อะไรอย่างนี้ตามนั้นซึ่งอันนี้ดูเป็นเรื่องเล็กน้อยนะคุณผู้ชมที่อยู่ด้วยกันประมาณ 4,000 กว่าคนตอนนี้นะครับคือเราก็อยากให้พีได้ลองตอบอะไรที่ดูไม่มีสาระบ้างเฮ้ยแต่เราก็กิมมิคพวกนี้มันน่าสนใจนะคือเราจะได้รู้ว่าแบบนั่นแหละมันคล้ายๆกับชื่อเพลงเรารู้สึกเฮ้ยสนุกดีเราลองดูแบบในมุมแบบเล็กๆน้อยๆน่ารักอย่างเช่นไม่งั้นเราจะไม่รู้นะว่าถ้าแต่งตัวผิดก็ซื้อเสื้อใหม่เป็นวิธีการแก้ปัญหาที่ดีเพราะจริงๆแล้วทุกๆครั้งเวลาใครแขกมาป๊อปไลฟ์ของเราเขาชอบบอกว่าคำถามเครียดเลยมีอะไรอย่างงี้บ้างสบายๆพอหลุดคือพาหลุดอย่างเงี้ยไปเลยเหรอโอเคก็อีกช่วงต่อมาขออันนี้แล้วกันนะนี่ส่วนตัวเพราะว่าชอบเหมือนกันคือเวลาพีอยู่กับน้องหมาพีเป็นแบบไหนครับฉันขอตอบฉันขอเดาฉันจดไว้เลยนี่ว่าเขาคือคนที่สปอยหมาของเขาที่สุดในโลกเช่นฉันและเธอเป็นต้นฉันเรา2คนใช่อันนี้ฉันเชื่อเหมือนกันว่าตามใจไม่ดุแล้วฉันว่ามีอย่างน้อยมี4เสียงเวลาคุยกันน้องหมาไล่ไปถึงเสียงที่4เลยแล้วก็แบบเล่นแบบสุด
ซึ่งจริงๆแล้วเป็นยังไงครับแบบไหนฮะตามใจครับตามใจไม่ดุเลยใช่ไหมตามใจ ไม่ เล ดุ ย ไม่อยากให้โดนตัวไม่โดน อยากให้อุ้มอยากกินเอาไปเลยอะไรอย่างเงี้ย เสียงเวลาเล่นกับหมาปกติเล่นกับหมาแบบไหนบ้างแล้วแบบเสียงที่ใช้คุยกับน้องหมาเป็นยังไงบ้างครับพี่ เสียงแปด เมื่อกี้เราให้4ไปอีก เสียงแปดไปเลยจ้าเสียงแปด พี่มาหน่อยแบบเพ้อเลยเสียงอะไรก็ไม่รู้แบบ อันนี้เราขำเราไม่ได้ขำเพราะอะไรนะขำเพราะว่าเข้าใจเลยแต่เราอาจจะเนี่ยเราพูดปกติเราเป็นแบบเนี้ยแต่เวลาอยู่กับหมาเราก็โอ้โหทำให้ดูไม่ได้เลยอ่ะ โอเคอ่ะต่อไปอันนี้ดีเลยอันนี้นะอันนี้ไม่ใช่โอเคถูกต้องครับเวลาไปปาร์ตี้พีเป็นคนแบบไหนดิฉันขอเดาว่าพีจะถือแก้วแล้วอยู่หน้าบาร์ไม่เดินไปไหนไม่เดินอยู่เป็นที่เป็นทางฉันไม่ได้นึกถึงตอนหน้าบาร์แต่ฉันนึกถึงว่าพอเวลาแบบอยู่ในวงอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้ยกแก้วบ่อยแต่พอถึงโหมดซึมร้องไห้โอ้ยความเป็นจริงแล้วพี่น่าจะไม่ใช่เวคนพูดเยอะลองดูครับเป็นหลับเฮ้ยวันนี้ตลกจังเลยอ่ะจริงหนูเป็นหลับเลยคือร้องไห้มีไหมก็เคยแบบช่วงก่อนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมันมีหลายแบบหลายมูดหลายอารมณ์แต่ถ้าช่วงนี้ช่วงแบบปัจจุบันก็คือเป็นแบบเป็นหลับคือนั่งอยู่หนูก็อย่างเงี้ยฮะนึกว่าเห็นภาพเพื่อนที่นั่งอยู่ข้างๆเห็นภาพเลยเข้าใจเลยโอเคแต่ก่อนที่จะหลับฮะนี่มีคนมาหลายก่อนที่จะหลับเป็นสายเต้นมีคนเดามาเยอะมากต้องเต้นก่อนเนี่ยที่จะหลับเนี่ยต้องเป็นสายเต้นต้องคึกก่อนมันต้องมีคึกก่อนรอบแรกเราจะคึกหน่อยแล้วก็รู้สึกว่า alert มากสักแป๊บนึงหลับชอบอันนี้ความรู้ใหม่มากเป็นหลับเราจะแต่งตัวสวยงามสวยเก๋ไปที่บาร์ไปถึงปาร์ตี้เพื่อหลับไม่แต่เขาจะมีช่วงที่แบบคึกก่อนมีไปก่อนเอาคำถาม2คำถามนี้ไหมสุดท้ายในช่วงนี้ครับโอเคเวลาพีอยู่กับคนรักพีเป็นคนแบบไหนฉันขอเดาก่อนฉันน่ะดูรายการเขาเยอะเขาไปออกนู่นออกนี่ออกนั่นมาฉันเดาว่าเขาต้องเป็นคนงองแงแล้วก็เอาแต่ใจประมาณว่าแบบอยากไปโน่นไปนี่อยากทำนั่นทำนี่เป็นแบบโต้โผในการที่จะเลือกอะไรบางอย่างพี่ล่ะว่าไงพี่ว่าต้องเป็นคนขี้อ้อนอาจจะขี้อ้อนมากด้วยพีบอกพวกเธอทำอะไรกับฉันอยู่เนี่ยจริงๆแล้วพีเป็นคนแบบไหนเวลาอยู่กับคนที่เรารักเป็นหลายแบบเลยอ่ะเป็นงี่เง่าเป็นงี่เง่าจะเป็นบ่อยๆงี่เง่าจะเป็นอาการที่1อาการโรคหลักแล้วก็คือเปิดด้วยนี่คืออาการโรคหลักคือเป็นงี่เง่าเป็นงี่เง่าโรคที่2ก็จะเป็นโรคยังไงดีอ่ะแบบเขาเรียกว่าเอาแต่ใจโรคเอาแต่ใจมันเป็นอาการที่2อะไรเงี้ยแต่ว่าเรามีอ้อนไหมแล้วก็อ้อนด้วยคือทั้งหมดที่พูดมาเหมือนกับว่ามันเป็นแบบหน้าแต่ละเหตุการณ์อะไรเงี้ยแต่ละครั้งแต่ละติดกันไปใช่มีหลายๆเหตุการณ์มีหลายเหตุการณ์แต่ว่ายกตัวอย่าง2อันนี้ขึ้นมาก่อนงี่เง่ากับเอาแต่ใจแล้วงี่เง่าแต่ใจพี่ว่ามันเป็นทุกคนนะครับพอมันแบบในความสัมพันธ์พอเป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่าแบบเรื่องเล็กๆของเขามันคือเรื่องใหญ่มากสำหรับเราทำไมแบบเขาทำเรื่องจริงๆสำหรับเขามันคือเรื่องแค่นี้สำหรับเรามันอาจจะเป็นเรื่องแบบขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบงี่เง่าเราจะให้เคลียร์กันนะคุยกันว่าแบบสุดท้ายเธอมองว่ามันเป็นยังไงฉันมองว่าเป็นยังไงแก้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อยมาคุยกันทีหลังครับผมงี่เง่าต่อเนื่องเลยเมื่อกี้ก็คืออยู่กับคนรักแต่ทีเนี้ยโมเมนต์ของการทะเลาะกันพีเป็นคนแบบไหนนึกภาพว่าเป็นการทะเลาะต่อจากเมื่อกี้เลยต่อจากเมื่อกี้เลยต่อจากงี่เง่าไปแล้วเลยต่อจากงี่เง่าแต่ใจไปแล้วเลยทีนี้เข้าสู่เฟสของการทะเลาะกันนะฉันเดาว่าเขาพีเป็นคนสับเลยหมายความว่าเคลียร์เลยไม่ยืดเยื้อไม่เงียบมีอะไรพูดอะไรอย่างงี้เพราะว่าฉันเป็นคนแบบนั้นเอาตัวเองเป็นหลักอันนี้ตอบรับเหมือนกันเลยเพราะว่าฉันก็จะเดาไม่ใช่ตัวฉันจะคิดว่าน่าจะต้องแบบเป็นทรงแบบขอโทษก่อนแพ้ง้อก่อนแพ้จะนิ่งจะไม่คุยง้อก่อนแพ้เป็นแบบไหนฮะ
ถ้าในขอโทษเราจะเป็นคนขอโทษก่อนตลอดพี่จะเป็นคนที่ขอโทษก่อนตลอดครับแล้วก็แต่ถ้าถามว่าปัญหายืดเยื้ออันนั้นนะจริงเพราะว่าเป็นคนที่ไม่ชอบปล่อยให้ปัญหาอะไรยืดเยื้อคือถ้าสมมติมีปัญหาพูดเลยมันคืออะไรมันคือยังไง แต่เอาจริงมันทำอย่างนั้นทุกครั้งมันก็ไม่ได้เนาะพี่เพราะหมายว่าบางครั้งอีกคนนึงเขาอาจจะแบบต้องการเวลาสักอย่างเพื่อให้เขาแบบใจเย็นลงหรือว่าเพื่อให้เขาแบบได้คิดอะไรของเขาก่อนเราก็ควรจะกลับไปคิดด้วยเพราะสิ่งที่เราพูดไปมันก็รีเทิร์นแบบเราเอาคืนมาไม่ได้แล้วอะเราจะพูดด้วยอารมณ์ด้วยอะไรเงี้ยแต่ถ้าถามว่าอยากเคลียร์ไหมคืออันเนี้ยชอบที่จะเคลียร์เลยและนี่คือพีพีกิจครับผมเย้อ่ะคำถามสุดท้ายในช่วง10 นาทีสุดท้ายวันนี้ขอบคุณทุกคนที่พูดคุยกันนะครับคือคำถามมันค่อนข้างศาสตร์เดี๋ยวยังไงเผื่อว่าถ้าน้องว่างไปนั่งอ่านในแฮชแท็กกันได้นะครับผมอ่ะได้เลยครับทีเนี้ยพอจริงต้องพูดก่อนว่าวันนี้ดีใจมากที่ได้พีมาร่วมรายการทั้งเราทั้ง2คนแล้วก็ทีมงานทุกคนเลยเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลในวงการบันเทิงที่เรารู้สึกว่าอยากสนับสนุนแล้วก็อยากให้เขาได้เอ็กซ์เพรสตัวเองแบบนี้เป็นอินสปายให้คนอื่นรวมถึงเป็นพลังใจให้ตัวเองด้วยว่าสิ่งที่คุณทำอยู่มัน right place right time มากๆเลยอะไรอย่างนี้และสิ่งที่เราอยากรู้หลังจากนี้คือว่าและ PP Grid ในวันนี้กับในวันต่อไปกำลังจะเกิดอะไรขึ้นบ้างพี่ถามก็คือหนูบิวให้พี่ถามโอเคเนี่ยชอบฉีกแล้วก็ไม่บอกเนี่ยก็เหมือนคำถามแบบพี่อเล็กอีก2โว้ยคืออันนี้เรายังคงคอนเซปต์เดิมของเพลงอยู่นะครับ I do it how you like it แล้วก่อนหน้านี้เรามีคำถามข้อที่ว่า you like กับ I do ไปแล้วเราถามถึงคนอื่นไปแล้วคราวนี้โจทย์ของข้อนี้คือ PP like และ PP do ครับเพราะฉะนั้นณตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป PP มีเป้าหมายอะไรบางอย่างที่พี่รู้สึกว่าอยากทำ PP อยากจะเป็นและ PP จะทำมันให้ได้มีอะไรบ้างครับคือพี่รู้สึกว่าพี่ตอบไม่ได้เลยว่าในอนาคตพี่อยากจะแบบทำอะไรหรือว่าพี่อยากจะเป็นอะไรหรือว่าพี่ไม่ฟิกซ์ตัวเองกับตรงนั้นเลยเพราะพี่รู้สึกว่าในเมื่อโอกาสต่างๆมันเข้ามาเราไม่รู้ว่าโอกาสในรูปแบบไหนโอกาสในหน้าที่การงานหรืออะไรเงี้ยพี่รู้สึกว่าตรงนั้นอ่ะพี่สามารถเลือกที่จะรับมันได้ทั้งหมดอะไรเงี้ยแต่สิ่งเดียวที่พี่รู้สึกพี่มั่นใจในทุกๆครั้งที่พี่แบบพูดเรื่องนี้เลยพี่รู้สึกว่าถ้าพี่อยากเป็นคนที่พี่มีความสุขที่สุดพี่อยากเป็นพี่ที่พี่ได้มีความสุขที่สุดพี่อยากเป็นพี่ที่มีความสุขกับตัวเองจริงๆที่รักตัวเองจริงๆแค่นั้นพอครับณทุกวันนี้พีเข้าสู่จุดของการเป็นพีที่มีความสุขและรักตัวเองจริงให้คะแนนตัวเองเหมือนเดิมไหมข้อนี้เต็ม10ให้เท่าไหร่ดีโอเคมันคือเป้าหมายของเราเนี่ยเราอยากเป็นแบบนั้นณทุกวันนี้เราประเมินดูฮะเต็ม10ให้เท่าไหร่ดีทุกวันนี้เอาจริงๆนะพี่รู้สึกว่าเต็ม10พี่ก็ให้ตัวเองประมาณ7นะครับเพราะว่าพี่รู้สึกว่าความสุขจากข้างนอกอะไรเงี้ยเขามีให้เราเต็มที่มากๆเลยนะตรงนั้นมันฟูลฟิลเราจริงๆแต่มันสุดท้ายมันก็คือความสุดท้ายลึกๆข้างในอ่ะเรามีความสุขกับอะไรอันนี้เลยคือสิ่งที่พี่ก็ต้องไปหาไปต้องไปคิดมาว่าบางเรื่องไงที่เรารู้สึกว่าแบบเราทำไปเราทำร้ายตัวเองหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยมันก็แบบเป็นปัญหาต่างๆมากมายนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยก็แล้วรู้สึกว่าแบบยังอยากเหลือที่ว่างอะไรสักอย่างไว้ในนี้ด้วยให้เราได้เติมมันเข้าไปด้วยโอเคยอดเยี่ยมเลยเราขอแค่นิดเดียวต่อจากเมื่อกี้เป็นสิ่งที่เราอยากคือเราอยากเป็นพีที่มีความสุขใช่ไหมฮะเราขอสัก1เรื่องฮะที่เราจะไม่อยากให้พีเป็นคนแบบจุดนะครับคนอะไรสักอย่างที่เรารู้สึกว่าเราจะไม่เป็นคนแบบนั้นแน่ๆมีลักษณะนิสัยแบบไหนไหมครับพี่ไม่อยากให้ตัวเพียงเป็นคนที่ไม่เห็นใจคนอื่นเป็นคนที่ไม่อดทนแล้วก็เป็นคนที่ไม่มีความรับผิดชอบยอดเยี่ยมครับและนี่คือพีกฤษจ้าจบแบบคลาสซี่จบแบบเฉียบคนลุกนะนี่คืออะไรให้คนอื่นพูดเอาเหรอไม่หมายถึงว่าน้องจบน้องจบโอเคใช่น้องจบขอโทษใช่อันนี้เห็นด้วยฮะใช่ครับซึ่งวันนี้ดีใจมากๆที่ได้พูดคุยกันนะครับหรือว่าพี่โกมีอะไรอยากถามเพิ่มไหมไม่มีแล้วครับได้เลยครับเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับคุณผู้ชมทุกคนที่เป็นทั้งแฟนคลับน้องพี่รวมถึงแฟนคลับรายการของเรานะครับไปดู MV แล้วฟังได้ทุกสตรีมมิ่งแล้วนะครับเพลง I do it how you like it นะครับจาก PP Grid ในทุกสตรีมมิ่งรวมถึงใน YouTube ของ Nada Music ด้วยนะครับซึ่งพรุ่งนี้เขาจะไปขึ้นที่ Pop Stage นะคุณใช่ไหมล่ะใช่
ใช่ไหมล่ะซึ่งคุณผู้ชมก็อย่าลืมติดตามชมด้วยนะครับแล้วก็เช่นเคยเราเชื่อว่าทุกๆคนมีกำลังใจให้พีพีแล้วเช่นกันอยากให้พีพีได้เสพโมเมนต์แห่งความสุขนี้จากทุกๆคนจากแฟนๆทุกคนจากทุกๆคนในที่ติดตามคุณอยู่อยากให้คุณมีความสุขมากๆนะครับ ครับและไหนๆเดี๋ยวเราจะปิดรายการเนาะ ใช่ เราเข้าใจว่าพี่ๆอาจจะทำสิ่งนี้มาหลายครั้งแล้วแต่ว่า อืม ขออีกสักครั้งแล้วกันให้แฟ ได้ นๆฟังไปพร้อมกันด้วยก็คือร้องเพลงให้เราฟังแบบสดๆปิดรายการให้เราหน่อยสัก1ครั้ง1ท่อนแล้วกัน ได้ เราไม่รู้เราเป็นคนฟังเพลงไม่ค่อยเก่งนะนี่เรายอม อืม แต่เราชอบการดีไซน์เสียงอะไรบางอย่างในเพลงเนี้ย รู้เปล่าใครอาเลน แฟนเธออีกแล้ว แฟนหนู ไม่น่าเลยพี่ขอโทษพี่ไม่น่าพูดเรื่องนี้ขึ้นมาเลยพี่ขอโทษจริง เราเล่น อ่ะและนี่พร้อมไหมครับเดี๋ยวส่งให้แล้วเดี๋ยวเหลือหน้าจอพีพีไว้คนเดียวนะโอเคนะเดี๋ยวปิดรายการเลยนะครับโอเควันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนทั้งทาง Facebook และ YouTube ด้วยนะครับขอบคุณพีพีด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวพีพีจะจากกันไปกับ1ท่อนของเพลง I'll Do It How You Like It และนี่คือพีพีกริดครับ ขอบคุณมากๆนะครับยกรายการที่เหลือให้พีครับ ขอฉันได้ฝันอีกนิดได้หรือเปล่าแต่เธอไม่รีบร้อนช่วยอยู่กันได้ไหมขอแค่เราได้มองตาและจับมือของฉันไว้ I do it how you like it ขอบคุณครับ